การปฏิบัตินะเรียนหลักของการปฏิบัติเราก็ต้องลงมือทำนะดูหน้าตาพวกที่นั่งข้างหน้าเนี่ยโอเคนะใช้ได้เราสะสมของเราไปเรื่อยๆมันไม่ใช่งานที่ทำเสร็จในวันสองวันก่อนหลวงปู่เทศท่านเคยบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็ทำกันทั้งชีวิตกระทั่งท่านภาวนาจนพ้นกิเลสแล้วท่านก็ยังภาวนายังปฏิบัติหลวงพ่อเคยขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศคราวหนึ่งตอนนั้นท่านเพิ่งสร้างมณฑปใหม่ๆท่านย้ายจากกุฏิเก่าไปอยู่ในมณฑปผนังนั้นเป็นกระจกนะมณฑปท่านให้หลวงพ่อไปนอนที่กุฏิเก่าท่านมองมันอยู่สูงกว่าตัวมณฑปมองเข้าไปเนี่ยเห็นข้างในเราเดินทางนั่งรถทัวร์ไปทั้งคืนแล้วก็ง่วงเต็มทีแล้วก็อยากจะนอนเห็นหลวงปู่อายุจะ90อยู่แล้วเดินจงกรมเห็นท่านเดินตะคุ่มอยู่เราก็นึกเดี๋ยวท่านเลิกเดินแล้วนะเราก็จะได้นอนท่านก็เดินเป็น5 ทุ่มกว่า5 ทุ่มกว่าแล้วก็ท่านก็พักเราก็ได้ลงไปนอนอยู่ปลายเตียงเก่าของท่านตี 3ได้นะหนาวจัดนะลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาเอ้าหลวงปู่เดินจงกรมอยู่แล้วตี 3ผู้เฒ่าอายุตั้ง80กว่าเดินแต่นั้นก็มองไม่ชัดนะว่าท่านเดินจงกรมเดินท่าไหนเนาะนึกในใจนะว่าหลวงปู่ท่านเดินจงกรมเนี่ยมือท่านอยู่ยังไงเอามือไว้ข้างหน้าหรือมือไว้ข้างหลังหรือมือยังไงนึกสงสัยนะท่านก็เดินเหวี่ยงแขนเหวี่ยงให้มากๆเลยเราเห็นแล้วก็เข้าใจเดินด้วยความมีสติไม่ใช่เดินท่าไหนนี่อยู่กับครูบาอาจารย์นะก็ได้เรียนรู้คำสอนนะโดยที่ท่านไม่ต้องพูดเท่าไหร่หรอกเราดูเอาท่านทำให้ดูเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าการภาวนานะตอนเจอท่านบอกการปฏิบัตินั้นก็ทำกันตลอดชีวิตเราสงสัยหลวงปู่จะเดินไปทำไมเมื่อเราภาวนานะปฏิบัติทำของเราทุกวันมีเวลาเมื่อไหร่ทำทันทีเลยทำตั้งแต่ตื่นนอนตอนที่เราตื่นนอนเนี่ยเราหายใจออกหรือหายใจเข้าอะไรรู้สึกเลยนะพยายามรู้สึกไว้ฝึกตัวเองท่านบอกสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตั้งแต่ตื่นนอนนะหายใจออกหรือหายใจเข้านะรู้สึกไปหรือร่างกายอยู่ในอิริยาบถในอาการยังไงตะแคงซ้ายตะแคงขวาอะไรรู้สึกตั้งแต่ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็รู้สึกไปถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตไปเลยดูจิตไม่ได้ดูกายเห็นร่างกายมันลุกจากเตียงร่างกายมันเคลื่อนไหวฝึกตัวเองจะกินข้าวจะอาบน้ำจะขับถ่ายอะไรมีสติ
รู้สึกจิตใจได้รู้สึกไปจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วรู้ไปรู้สึกจิตไม่ออกไม่ต้องฝืนดูจิตไม่ได้อย่าฝืนนะให้ดูกายเข้าไปเลยร่างกายหายใจออกหายใจเข้าร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายยืนเดินนั่งนอนเลยรู้สึกเข้าไปเลยเสียเวลาเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะถึงเวลาทำงานทำมาหากินถ้าทำมาหากินที่ใช้ร่างกายกำลังร่างกายอันนี้ภาวนาได้แต่ถ้าทำมาหากินที่ใช้ความคิดตรงนั้นไม่ต้องภาวนาให้สติสมาธิปัญญาจดจ่ออยู่กับงานไม่งั้นทำงานไม่ได้แต่ถ้าเป็นร่างกายนะทำงานที่ใช้แรงกายทำได้ภาวนาได้เมื่อก่อนสมัยหลวงปู่ดูลอยู่แม่ค้าขายผักในตลาดเมืองสุรินทร์นะที่ยายสะเกียวยายสะเกียวนะขายผักเมืองสุรินทร์มันร้อนจัดนะผักมันเหี่ยวเลยเราเดินเข้าไปดูไม่รู้จักแกหรอกทีแรกโอ้แม่ค้าคนนี้ขายผักนะเหี่ยวมากเลยแต่แม่ค้าเนี่ยผุดผ่องมากเลยสดใสเห็นแล้วโอ้อะไรกันขนาดนี้ชาวบ้านนะคนขี่สามล้อคนอะไรเนี่ยภาวนาดีๆเยอะเลยทำไมเขาภาวนาได้เยอะเพราะภาวนาทั้งวันเราทำบ้างขี้เกียจบ้างเล่นบ้างมันสู้กิเลสไม่ไหวอย่างวันหนึ่งฟุ้งซ่านไป10 ชั่วโมงแล้วจะมาภาวนา2 ชั่วโมงสู้กันไม่ไหวพอภาวนาแล้วก็วัดตัวเองได้นะวัดความเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้เมื่อวานก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่เด็กแล้วล่ะเนี่ยก็เรียนจบแล้วทำงานแล้วเห็นหน้าโอ้ทำไมภาวนาดีทำไมใจมันจืดมันเห็นโลกเนี้ยจืดชืดก็บอกเขาเห็นทุกข์ในโลกไม่มีอะไรเห็นแต่ทุกข์ตัวเองก็ทุกข์คนอื่นก็ทุกข์พ่อแม่ก็ทุกข์แวดล้อมด้วยคนที่มีความทุกข์ปู่ย่าตายายเจ็บป่วยอะไรพอเขาเห็นทุกข์มากๆนะแล้วเจริญสติเป็นใจมันก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือออกมาคลายมาเห็นโลกจืดชืดโลกมันก็อยู่ส่วนโลกนะใจมันก็อยู่ส่วนใจแต่ก็ต้องภาวนาอีกนะเพราะว่ามันยังไม่เสถียรมันยังเบื่อแต่ว่ามันยังไม่ล้างกิเลสที่ละเอียดงั้นเวลาอยู่กับโลกนะภาวนาให้สม่ำเสมออย่าเว้นช่องโหว่ไว้ให้กิเลสมาเล่นงานพอจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเราก็ดูโลกที่คนเห็นว่าดีงามสวยงามในความเป็นจริงแล้วเต็มไปด้วยทุกข์ตัวนี้คืออยู่ในขั้นเจริญปัญญานะจิตต้องตั้งมั่นก่อนจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไปสัมผัสโลกนะการเดินปัญญาไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งในสมาธินะใช้ชีวิตปกตินี่แหละเพราะมันเห็นแต่ทุกข์โลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์พอเห็นด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตมันจะถอนตัวออกจากโลกห่างโลกออกไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันจะมั่นคงจุดที่มันมั่นคงเรียกว่ามันอยู่เหนือโลกแล้วคำว่าเหนือโลกก็คือคำว่าโลกุตตระ
โลกุตระมาจากคำว่าโลกแล้วอุตระอุตระคืออุดรเป็นทิศเหนือนะอุดรโลกุตระก็คือเหนือโลกที่เหนือโลกได้นะเพราะโลกมันจืดมันไม่สามารถดึงดูดให้เราเข้าไปสนใจใยดีมันได้ที่โลกมันจืดเพราะมันมีแต่ทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรเนี่ยการที่เห็นทุกข์นั้นคือการเจริญปัญญาที่แท้จริงยิ่งฝึกนะใจยิ่งห่างโลกไปมันมีสันติสุขเกิดขึ้นสงบสุขสบายอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกมันก็เรื่องของโลกใจที่เหนือโลกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนั่นที่พวกเราตั้งอกตั้งใจภาวนาที่หลวงพ่อเห็นส่วนใหญ่ใช้ได้นะที่อยู่ข้างหน้านี้จะมีที่ผิดพลาดก็มีเรื่องจงใจปฏิบัติพอเราภาวนาเราเห็นสภาวะได้แล้วหัดดูสภาวะที่ประณีตลึกซึ้งนะอย่างเราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่ทำผิดปฏิบัติแล้วก็บังคับตัวเองไปเรื่อยๆเพราะมันเริ่มจากตัวโลภตัวตัณหาอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีเนี่ยพอมันเริ่มต้นจากอยากแล้วไม่เห็นว่าอยากก็เกิดความจงใจเจตนาจะต้องทำอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้อย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อภาวนาตอนเป็นโยมนะตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็คิดทันทีเลยว่าวันนี้เราจะภาวนายังไงเสร็จแล้วก็จะจงใจทำไปเรื่อยๆอันนั้นใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีนะความอยากเกิดรู้ให้ทันถ้ารู้ไม่ทันมันจะเกิดความจงใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเช่นเราอยากปฏิบัตินะเราวันนี้เราตั้งใจทุกลมหายใจเข้าออกเราจะต้องรู้สึกตัวนั่งเฝ้าการหายใจจงใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแทนที่จะรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นก็ไปจงใจตัวจงใจคือตัวเจตนาตัวเจตนาคือตัวกรรมกรรมทางใจเรียกกรรมภพมันสร้างภพขึ้นมาสร้างโลกขึ้นมาในใจเราทันทีที่เรามีความอยากปฏิบัติเราจงใจกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมานี่คือการกระทำกรรมคือการสร้างภพมีภพที่ไรก็มีทุกทีแต่ทั้งภพที่ละเอียดนะที่ว่าการปฏิบัตินั้นต้องเข้าฌานกำหนดจิตเข้าฌานอันนึกว่าดีเหลือเกินวิเศษเหลือเกินถ้าภาวนาได้ละเอียดประณีตจริงๆพบจะรู้ว่าภพทั้งหลายจะดีวิเศษแค่ไหนก็ทุกข์นะทันทีที่จิตสร้างภพขึ้นมาปรุงภพก็คือความปรุงแต่งของจิตนั่นแหละมันเริ่มมาจากเจตนามันรากของมันก็คือตัณหามีตัณหาเกิดเจตนาขึ้นมาสร้างภพขึ้นมาสร้างภพขึ้นมาทันทีที่เกิดภพจิตจะหยิบฉวยจิตขึ้นมาเรียกว่าชาติทันทีที่จิตหยิบฉวยจิตหรือหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาสิ่งที่ตามมาทันทีคือทุกข์พวกเราดูได้ไม่ละเอียดอย่างที่หลวงพ่อบอกแต่สังเกตดูเอาแบบหยาบพอเราอยากเราก็ลงมือปฏิบัติ
พอตั้งใจปฏิบัติปุ๊บเราแน่นทันทีเลยอึดอัดทันทีเลยนั่นทุกข์มันเกิดแล้วแต่ process ของมันนะมันจะเยอะอย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่ถ้าเราภาวนาละเอียดแล้วจะเห็นมันเป็นช็อตทำงานต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ถ้าเห็นหยาบหน่อยก็ยังใช้ได้เราอยากปฏิบัติเราลงมือปฏิบัติแล้วก็อึดอัดแน่นทุกข์เกิดแล้วค่อยๆดูของจริงไปอย่างที่เมื่อก่อนด็อกเตอร์บอกว่าเคยวางจิตนะมันวางไม่จริงหรอกนะมันวางไม่จริงอ่ะจิตมันสงบลงมาหน่อยเดียวจิตจะวางจิตได้ต้องได้ธรรมะก่อนเวลาภาวนาเราอยากเข้าข้างตัวเองดูจริงๆอ่ะของเราจริงๆเป็นยังไงอย่ากลัวทุกข์ทุกข์เป็นครูไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมแต่ก็ไม่ใช่แกล้งทำตัวให้มีความทุกข์ขึ้นมาที่เราฝึกให้จิตตั้งมั่นเรารู้สภาวะทั้งหลายด้วยความเป็นกลางเมื่อเราอยากเข้าใจทุกข์จิตมันไม่เกี่ยวเห็นเป็นแค่คนเห็นจิตมันก็ค่อยๆ คลายออกจากโลกไม่เห็นโลกนี้น่าเบื่อจืดชืดพอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือคลายความยึดถือก็หลุดพ้นฟังอย่างเดียวไม่ได้นะไปทำเอาตั้งใจเยอะไปแน่นฟุ้งซ่านจิตยังฟุ้งอยู่เนี่ยสังเกตตัวเองการที่มันแน่นขึ้นมามันก็คือความปรุงแต่งอย่างหนึ่งที่มันฟุ้งซ่านก็คือความปรุงแต่งอีกอย่างก็เป็นภพที่แตกต่างกันภพก็คือตัวความปรุงแต่งสังเกตไหมพอหลวงพ่อเริ่มดูทีละคนนะพวกเราเกร็งแล้วเสื้อสีฟ้านะเกร็งเนี่ยพยายามสังเกตตัวเองแล้วพยายามจะนี่ก็คือความปรุงแต่งความปรุงแต่งก็คือการทำงานของจิตใจนั่นแหละทำไปทางดีไปทางชั่วหรือพยายามจะไม่ทำงานก็คือความปรุงแต่งสรุปก็คือในภาพรวมพวกเราดีขึ้นนะในภาพรวมดีขึ้นที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อเราจะเดินไปข้างหน้าต่อไปอีกฝึกจิตให้ตั้งมั่นสติระลึกรู้อะไรนะเห็นทุกข์เห็นไตรลักษณ์ของมันไปพอเห็นแล้วใจมันจะคลายออกจากโลกไม่มีใครสั่งจิตให้บรรลุมรรคผลให้เข้าถึงโลกุตระได้นะจิตบรรลุเองว่าปัญญามันแก่รอบปัญญามันเห็นทุกข์นั่นแหละไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอกทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจบังคับตรงที่เห็นไตรลักษณ์นั่นแหละเรียกว่าเราเห็นทุกข์แล้วหลงแล้วรู้สึกไหมใจไหลตามถาดอาหารไปรู้สึกไหมหิวแล้วน่ะอ้าวเทศให้ฟังเท่านี้นะมาทำบุญวันเกิดอนุโมทนากับเขาเอาถ่ายไว้หรือเปล่าเนี่ยถ่ายไว้แล้วถ่ายแล้วก็โอเคนึกว่าจะไม่มีเนื้อหานะเทศไปเทศมาก็มีเนื้อหา